ครับสวัสดีครับวันนี้เรามากันตามถนนสายเชียงใหม่น้ำพุฮ้อนจากกำแพงครับไปจนถึงสี่แยกลงวัวแดงนะครับแล้วเราก็เลี้ยวขวานะครับมาถึงหน้าเซเว่นเลี้ยวขวาแหมกำครับเข้ามาตามถนนยาวไปเลยครับพอแถวสี่แยกนะครับแถวสี่แยกแล้วเราก็จะเลี้ยวขวาแหมกำครับเข้ามาก็จะหันซุ้มประตูโค้งหลังใหญ่เลยครับรูปแบบก็สวยงามตั้งอยู่ทางขวามือนะครับไปครับไปกับโกตีโวโกเหมือนเดิมครับลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับวันนี้เรามาที่วัดอรุณโชติการามก็ว่าวัดริมออนนะครับซุ้มประตูโค้งของเปิ้ลนี่ก็เป็นแบบล้านนาครับตกแต่งงดงามมีหูปปั้นสิงอยู่สองข้างนะครับตามธรรมเนียมเนาะครับเนาะเตียวเข้าประตูโค้งเปิ้ลมาครับโอ้ห่มเย็นดีครับประตูด้านนี้ก็จะเป็นประตูเข้าออกทางใต้ครับมีถนนคอนกรีตแข็งแรงนะครับโอ้ปูตัวนอนอย่างงดงามครับบอกกองว่าผ่านซุ้มประตูโค้งเข้ามานะครับทางขวามือนี่ก็จะหันมีแท้งน้ำขนาดใหญ่นะครับเป็นประปาหมู่บ้านนะครับที่เปิ่นมาจัดสร้างไว้ที่ในวัดนะครับเนาะก็ทำให้วัดเป็นศูนย์รวมที่ดีครับถัดจากประปาหมู่บ้านมาสักน้อยนะครับจะหันว่าทางข้างต่างเปิ่นจัดสวนย่อมเป็นต้นไม้ล่มลื่นนะครับแล้วก็อันเปิ่นมีป้ายประวัติของวัดอรุณโชติการามก็ว่าวัดริมออนนี่อยู่ไว้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ประวัติตั้งลุ่มนี่ก็ยังมีแผนพังสิ่งก่อสร้างต่างๆที่มีในวัดตัวนะครับก้อยแผนพังก้อยประวัติวัดมาได้สักหน่อยแล้วเราก็อันมาทางซ้ายนะครับจะหันว่ามีอาคารเก่าๆอยู่หลังนึงนะครับแล้วก็มีป้ายบอกทางไปจุดต่างๆภายในวัดนะครับเนาะจะเห็นว่าที่ป้ายนี่เพื่อนมีอันบนเนี่ยนะครับเป็นกุฏิไม้100 ปีนะครับอาคารเก่าๆที่เราหันเนี่ยนะครับก็คือกุฏิไม้100 ปีนะครับอาคารหลังนี้นะครับแล้วก็ทาดไปก็คงตั้งหน้าพุ่งก็ถ้าจะเป็นนั่นหอระฆังนะครับก็เป็นของสมัยใหม่ด้วยนะครับแล้วก็มีกุฏิตุเจ้านะครับหรือกุฏิสงฆ์อันนี้เป็นของใหม่นะครับส่วนกุฏิไม้นั่นก็100 ปีค่าจะเป็นไม้ซักนะครับเนาะหลังกุฏิไม้100 ปีนี่ก็ตะวันตกนะครับจะหันมีพระธาตุสีทองตั้งอยู่ใกล้ๆกันก็จะหันมีหอเทวดาก็ว่าหอเสื้อวัดตั้งอยู่นะครับมาดูที่อันพระธาตุนี่ก็จะหันว่าบนฐานเคียงจะมีพระพุทธรูปนะครับแล้วก็มีซัดประจำปีเกิดนะครับตั้งอยู่โดยรอบนะครับจะเป็นปีละกาปียังก็มีนะครับแล้วก็อันมีรูปเทวดานั่งไหว้พ่อไงนะครับเพิ่นมียังเพิ่นก็มาตั้งไว้นะครับแต่ส่วนมากเพิ่นก็จะเอาที่เป็นอันซัดประจำปีเกิดเนี่ยนะครับปีหมูปีจ้างเนี่ยนะครับคนไทยว่าปีหมูคนเมืองว่าปีจ้างคุณช้อนนี่นะครับเอามาวางไว้นะครับเนาะพระธาตุของเปิ้ลนี่ก็เป็นทรงระฆังคว่ำนะครับตั้งบนมาลัยเถา3 จันทร์ครับแล้วก็ตั้งลุ่มเป็นฐานทรงปราสาทนะครับเป็นทรงปราสาทย่อมุมตัวนะแต่ก็บ่มีซุ้มจรนำนะครับโอ้ทาสีทองเลี่ยมมับถึงองค์เลยนะครับแล้วก็ตั้งในกรอบหัวรอบพระธาตุนี่ก็จะมีตางเตียวรอบองค์พระธาตุนะครับถ้าจะไว้ให้ตู้เจ้าอันเตียวขึ้นมาเวียนเทียนอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็มีบันไดขึ้นมา3 ด้านยกเว้นทางด้านวันตกนะครับบ่มีมันอยู่ใกล้กับอันหัวนะครับเอาก็มาทางเพครับมาทางวันออกนะครับใกล้กับคันไดทางวันออกที่จะขึ้นพระธาตุนี่ก็จะมีรูปปั้นของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับเปิ้นอยู่ในท่านั่งคัดสมาธิตั้งอยู่บนฐานยกสูงขึ้นมานะครับแล้วก็มีสัปโทนอยู่ตั้งหลังก็ห่มเงาดีนะครับนอท่านจะได้เย็นนะครับบางทีก็เอาตากแดดตากฝนไปที่อินดูนะครับหน้าพระธาตุนี่ก็จะมีกุฏิไม้100 ปีนะครับลักษณะเป็นอาคาร2 ชั้นทั้งบนเป็นไม้ทั้งลุ่มเป็นใต้ถุนสูงนะครับแล้วก็อันเสาเปิ้ลนี่ก็ใจเป็นเสาก่อดินกี้ก่ออิฐถือปูนนะครับเนาะก็ทำให้เกิดความแข็งแรงครับเตียวจะขึ้นขั้นไดไปนะครับขั้นไดเปิ้ลค่อนข้างสูงนะครับต้องขั้นชันลูกนอนบันไดก็กีดนะครับ
แต่ก็หันมีอันเปลือกบ่เปล่าผ่าโขกตั้งอยู่2ข้างนะครับอันนี้ก็บ่ค่อยล่ามได้เห็นแล้วนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ในการใจถูปืนเฮือนนะครับปูปืนเฮือนแบบโบราณเนาะก็เอาถูกับขี้ผึ้งนะครับทางวัดนี่ก็มีขี้ผึ้งนักเนาะเปิ่นมาตานเตียนตานอย่างก็เอามาใจถูปืนให้มันเลี่ยมมันนะครับเตียวก็จะม่วนตีนหน่อยนะครับถ้าถูขี้ผึ้งนี่นะก็เป็นการรักษาไม้อย่างหนึ่งนะครับปืนไม้นี่ก็เลยเรียบนะครับแล้วก็เป็นม่านเวลาเฮาย่ำก็จะให้ความรู้สึกของไข่ขี้ผึ้งเนาะเวลาย่ำแล้วมันม่วนตีนดูเหมือนกับเฮาเตียวบนเสื่อน้ำมันนี่นะครับเฮามากอยผนังของเปิ้นนี่ก็เปิ้นทำเป็นบ้านฝาไหลนะครับเป็นบ้านเลื่อนฝาไหลเนี่ยก็เป็นภูมิปัญญาโบราณครับที่อันเปิ้นใจอันการไหลเวียนของอากาศนะครับแล้วก็เพิ่มแสงสว่างในอาคารด้วยเฮาบ่ต้องไปใจไฟใจพัดลมอย่างก็ยังได้นะครับขนาดว่าวันที่ไปนี่อากาศข้างนอกค่อนข้างจะร้อนนะครับแต่ขึ้นมาบนเฮือนนี่แล้วขึ้นมาบนกุฏินี่กับเย็นนะครับมีความเย็นเย็นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็แสงสว่างก็เหมาะพอดีครับไม่ต้องเปิดไฟเลยเฮามากอยโครงสร้างเพื่อนเป็นโครงสร้างไม้เบานะครับโปร่งเบาแต่ว่าหลังคาคงได้รับการบูรณะแล้วนะครับเห็นเป็นกระเบื้องแหมอย่างไม่ใช่ดินขอโบราณนะครับส่วนตังนอกนี่ออกมาก็จะหันมีระเบียงนะครับที่ภาษากำเมืองพวกเขาเป็นเติร์นนี่นะครับใจฮับแขกเนาะเอาไว้นั่งไว้ยังอู้จากันได้ที่นี่นะครับเป็นเติร์นส่วนตั้งในนี่ก็จะใจนอนใจนั่งอะไรก็แล้วแต่นะครับด้านนี้ก็มีขั้นใดลงเตียวเหมือนกับด้านหลังพุ่นนะครับแล้วก็พื้นไม้บางส่วนน่าจะมีการซ่อมแซมไปพ้องนะครับสีมันเหมือนกันเนาะตั้งเหนือนี่นะครับติดกับอันทางเตียวนี่ก็จะมีห้องกว้างทางในมีวัตถุโบราณนะครับหมู่ตู้หมู่อย่างนี้นะครับแล้วก็มีโครงพานหมากนะครับอันนี้เป็นภาคหมากป้องอย่างหมากอันเมงบังอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเครื่องใจต่างๆนะครับอยู่ในบริเวณนี้นะครับที่หันนี่ก็จะมีหมู่เป็นพานหมากเนี่ยนะครับเป็นพานหมากสมัยก่อนที่เป็นใจลงรักอย่างนี้นะครับคล้ายๆของพม่านะครับกับเหมือนของคนเมืองเหมือนกันตู้หมู่นี้ก็ถ้าจะใจเก็บพระธรรมนะครับพอหันมีอันแท่นธรรมาสรูปทรงเรียบๆง่ายๆเหมือนเก้าอี้นี่นะครับเนาะตั้งอยู่นี่ก็เป็นธรรมาสบ่ได้ตกแต่งลวดลายอย่างนะครับกลางห้องติดกับผนังนี่ก็จะหันว่าอันมีโต๊ะหมู่บูชานะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปตั้งอยู่จัดงามครับตั้งหลังก็เป็นตู้เก็บพระพุทธรูปก็ครับเนาะเป็นตู้กระจกครับเอาเตียวมากอยตั้งเพก็จะหันว่ามีฮาวสำหรับปักเตียนนะเพื่อนเอาเขาซัดถ้าจะเป็นเขาควายนะครับมาทำก็เป็นวิถีพื้นบ้านที่น่าสนใจนะครับไปส่องไปแยงดูในตู้กระจกนี่ก็มีพระพุทธรูปแล้วก็พระธรรมอยู่ตั้งในนะครับหลากหลายนะครับก็เก็บไว้จัดดีนะครับมีหูปพระโบราณนะครับมีครูบาแก้วอย่างนี้ครับอยู่ตั้งในนี่ตัวเนาะบางตู้นี่ก็ใจเก็บเครื่องใจจำพวกพานนะครับกาน้ำชาโบราณที่เป็นนั้นเครื่องเคลือบนี่นะครับเนาะอันนี้เปิ้นก็เอาเก็บไว้อย่างดีนะครับมีหลายอย่างมีน้ำต้นบเดียวก็บ่ค่อยมีแล้วนะครับน้ำต้นบ่ค่อยมีการใจการงานกันแล้วมีพานที่เป็นอันเครื่องลงลักนี่นะครับห้องนี้ก็น่าจะเป็นห้องพระนะครับแล้วก็สามารถใจประกอบพิธีการต่างๆทางศาสนาได้มาสวดมนต์มาอย่างกันที่นี่นะครับส่วนที่เฮือนยาวๆอาจจะใจนอนใจทำกิจกรรมอย่างก็ว่ากันไปนะครับเนาะอาคารนี่เตียวมาเย็นครับจะเห็นว่าตั้งบนเปิ้นประดับด้วยไม้ฉลุนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นลวดลายแบบเรียบง่ายเนาะแต่ก็ทำให้อาคารนี่ดูอ่อนหวานบะแข็งกระด้างเกินไปนะครับก็จะเห็นว่าโคนโบราณเนี่ยเปิ้นมีความสุนทรีนะครับในการที่จะให้อาคารเนี่ยบ่แข็งบ่กระด้างนะครับเพิ่นก็มีลูกเล่นว่าเตอที่จะทำเป็นเชิงเป็นชายอย่างไว้นะครับเอาเตียวลงมากอยใต้ถุนนะครับพื้นกับล่างนี่นะครับมีผนังก่ออิฐตั้งใต้เพียงด้านเดียวนะครับนอกนั้นเปิดโล่งพื้นก็เทคอนกรีตนะครับใจพื้นที่ทั้งลุ่มนี้ได้เนาะใจนั่งอู้กันก็ได้เก็บครัวก็ได้นะครับถ้าเพียวโล่งๆนี่ก็ทำได้หลายอย่างตั้งเหนือติดกับกุฏิไม้นี่ก็มีบันไดเตียวขึ้นไปทางพระอุโบสถนะครับแต่เราจะไปทางวันออกก่อนนะครับไปทางวันออกก่อน
เจียวมาดูทางวันออกของอันกุฏิไม้นี่นะครับจะเห็นว่าทางด้านนี้น่าจะเป็นด้านหน้าของกุฏินะเพราะว่าหันมีห้านน้ำนะครับมีห้านน้ำที่เปิดตั้งหม้อน้ำดื่มมีน้ำบวยอย่างไว้แต่คาดว่าคงบ่ค่อยได้ใจแล้วนะครับคนบ่เดียวก็บ่ได้กินน้ำหม้อกันแล้วเนาะแต่ว่าทำไว้เป็นตามหีบโบราณนะครับขั้นใดตั้งนี้ก็เหมือนกับแหมด้านนะครับค่อนข้างชันแล้วก็อันลูกนอนเปิ่นกีดนะครับกีดเหมือนกันต้องระมัดระวังในการขึ้นการลงด้วยนะครับก็เป็นนั้นกุศโลบายนะครับที่จะให้คนเนี่ยเตียวขึ้นลงด้วยความระมัดระวังกันเนาะเอาเตียวเดินย้อนกลับมาตั้งหลังโบสถ์กันก่อนนะครับก็จะหันว่าอันตั้งหลังนี่มีขั้นใดขึ้นลงนะครับมีฮาวบันไดเป็นแบบตัวเงาถึง2ด้านนะครับเนาะเปิ่นยกสูงขึ้นไปปุ่นนะครับแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตั้งหลังติดกับอันหัววัดนะครับจะเตียวอ้อมมาดูทางเพก่อนนะครับก็จะหันว่าด้านนี้จะหันด้านข้างของโบสถ์นะครับสังเกตว่าเป็นแบบ2ชั้นนะครับตั้งหลุมนี่มีหน้าต่างมีประตูโดยรอบนะครับเปิ่นก็คงเอาไว้ใช้งานได้ครับเนาะเตียวมาทางเพก็จะหันว่าเปิ่นปลูกต้นไม้ปลูกพุ่มไม้ไว้หิมอันหัวนะครับก็ทำให้มันห่มเย็นดีนะครับแล้วก็มีประตูตั้งเหนือนะครับมีประตูตั้งเหนือประตูวัดอยู่ทางด้านนี้ตัวนะครับพอเตียวบนมาจนแผ่วหน้าโบสถ์นะครับซึ่งน่าจะทำรวมกับพระวิหารนะโบสถ์นี่นะครับเป็นโบสถ์กับวิหารเพราะว่ารูปร่างขนาดรู้สึกว่าจะใหญ่เป็นวิหารถ้าจะได้ตัวนะครับเนาะแล้วก็บาหารมีวิหารอยู่ในวัดนะครับเพื่อนก็น่าจะทำรวมกันวัดหลายๆที่นะครับตั้งพะเยาตั้งอย่างพวกก็จ้างทำจะอี้นะครับหน้าอันบันไดก็มีแบบตัวเหงานะครับแล้วขึ้นไปแหมจานหนึ่งก็เป็นของโบสถ์แล้วก็จะเป็นปืนยกสูงนะครับทางหน้ามีหมอกกรคลายนาคอยู่นะครับหมอกรไข่หน้าเฮาบันไดนี่มีหมอกรซ้อนกัน2ตัวนะครับกาบกัน2ตัวก่อนนะครับแล้วก็เลื่อยเป็นขึ้นนะครับขึ้นซ้ายขึ้นขวาไม่ได้ขึ้นลงนะครับพญานาครูปร่างสวยงามนะครับดูล่ำสันตกแต่งด้วยปูนปั้นนะครับเนาะปกติพญานาคคลื่นเพิ่นจะขึ้นทางบนนะครับแต่นี่ขึ้นมันเลื่อยมาทางข้างนี่ก็เป็นของหมอกรนะครับเฮามาสังเกตหมอกรดีๆจะหันว่าอันช่างนี้เพิ่นมีอารมณ์ขันแฝงเนาะมีอันหมอกรกำมุ้ยพ่อนะครับกำปุยแง้มบางตัวนี่ก็กำอันเป็นเครื่องมือช่างนะครับมีไม้ฉากมีไม้บรรทัดน่ะมีเพนซิลมีลูกดิ่งไงนะครับก็มีพร้อมเลยนะครับถ้าจะเป็นช่างฝรั่งอย่างกันนะครับอันนี้ก็เป็นลูกเล่นนะครับเป็นกิมมิคของช่างที่เปิ้นจ้างแฝงไว้ให้มันม่วนนะครับเวลาเรามาดูในวัดในวาเจาะดูอย่างนี้ก็ม่วนดีครับงานปูนปั้นนี่ถึงแม้จะดูง่ายๆนะครับแต่ว่ากับคือความรู้สึกสนุกสนานมีชีวิตชีวานะครับแทรกลงไปในรูปแบบที่จะเป็นพิธีการไปสักหน่อยนะครับอย่างเป็นมังกรเป็นนาคนี่ก็เป็นพิธีการนะครับแต่ว่าพอเพิ่นแทรกเรื่องเล่าน่าฮักมูลนี้ลงไปก็จะทำให้งานเนี่ยมันดูอ่อนหวานขึ้นนะครับดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับเป็นใบพัดเป็นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาสตางค์มาใส่มีจื่ออะไรอย่างนะครับบ้านนั้นบ้านนี้ใส่เข้าไปตัวก็ม่วนดีนะครับเวลาคนมาคอยโอ้อันนี้มันจื่อบ้านข้าพวกไอ้นะครับเนาะก็ทำไว้แต่พอสมควรนะครับบ่ได้ทำไว้จนโมดนะครับทางด้านนี้หม่อมหมีนะครับแต่ว่าการเลื้อยของมังกรเนี่ยจะแตกต่างจากนาคหน่อยนะครับเอามาดูตรงบริเวณเกศมังกรนี่ก็จะหันว่ามีรายละเอียดทำเหมือนกับกลีบดอกนะมันก็ช่วยลดความแข็งกระด้างนะครับก็ทำให้งานมันดูนุ่มนวลขึ้นส่วนตัวหน้าบันแนบข้างมูนี่เปิ้นก็ตกแต่งด้วยลวดลายเครือดอกพุตานครับแล้วก็ตัดกลางหงพึ่งเนี่ยก็จะมีหูจางเอราวัณนะครับแล้วก็ปืนหลังเปิ้นก็ใจกระจกสีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้าอย่างมาติดงามครับเตียวต่อนะครับเตียวขึ้นมาบนวิหารนะครับเราก็จะหันว่าผนังของพวกนี้ตกแต่งด้วยภาพเขียนนะครับเรื่องราวหูพุทธประวัติว่าอันเดเหนือซุ้มประตูก็เป็นเรื่องราวตอนชนะมารนะครับอันตะกี้นี่ก็เป็นตอนออกผนวดนะครับตรงกลางเหนือซุ้มประตูนี่ก็เป็นเรื่องราวตอนชนะมารเนาะมีพระแม่ธรณีอย่างตัวส่วนทางขวานี่ก็เป็นเรื่องราวตอนออกผนวดนะครับแล้วก็ทรงรอยถาดที่แม่น้ำเนรัญชลาเนาะครับ
ตั้งข้างนี่จะหันว่ามีถาดอยู่นะครับพระพุทธเจ้าเป็นนั่งลอยถาดทวนน้ำแล้วก็โตกลงไปในน้ำไปเจอพญานาคมานะครับแล้วก็หูปที่เปิ้นวาดเปิ้นเขียนนี่ก็จะมีลักษณะเหมือนจริงแล้วก็มันเหมือนไปตั้งหมู่แขกหมู่ชาวอินเดียนะครับเนาะหมู่ยักษ์หมู่อย่างนี้นะครับก็จะหันว่าหน้าตาเหมือนคนแขกนะครับตาใหญ่ๆนะครับเนาะซุ้มประตูนี่ก็เป็นซุ้มโหงพญานาคครับตรงกลางเป็นหูปเสมาธรรมจักรส่วนบานประตูเปิ้นเป็นประตูไม้นะครับทำลวดลายรดน้ำปิดทองนะครับโอ้จัดงามครับเป็นหูปเทวดานะครับถือพระขันแล้วก็ดอกบัวแล้วก็ยืนอยู่บนแท่นแห่งกรรมนะครับส่วนกรอบของเปิ้นทำเป็นลายเครือดอกไม้เนี่ยนะครับก้งไปก้งมาเนาะเอาเปิดอันประตูวิหารเปิ้นใดวันนี้นะครับประตูโบสถ์เปิ้นเลยเข้ามานะครับเข้ามาทางในนี่ก็จะเห็นว่าโครงสร้างเปิ้นบ่มีเสานะครับเปิ้นทำเป็นโครงสร้างสมัยใหม่ที่ทำให้มันโล่งกว้างไปนะครับสูตรอาคารก็มีแท่นแก้วมีพระประธานอยู่นะครับทางหน้านี่ก็จะมีรูปปั้นของพระสงฆ์น่าจะเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับอันครูบาแก้วของฮู้นะครับผมไม่แน่ใจตั้งหลังไปก็จะมีพระพุทธรูปตั้งเรียงกันตามลำดับองค์น้อยองค์ใหญ่เรียงสื่อกันไปตรงบนพุ่นนะครับองค์ใหญ่สุดก็จะเป็นอันพระประธานนะครับเป็นองค์ประธานส่วนทางด้านนี้นะครับก็เป็นอันรูปปั้นของท่านอธิการนะอย่างนี้นะครับดูบ่ค่อยตันนะครับเนาะคงจะเป็นอันเจ้าอาวาสองค์เก่าครับแต่ว่ามาติดใจบนแท่นแก้วนะครับนอกจากพระประธานองค์ใหญ่แล้วก็มีพระพุทธรูปปูนปั้นนะครับซึ่งน่าจะเป็นของเก่าของเกี้ยนะครับน่าจะเป็นของดั้งเดิมฝีมือปั้นก็เป็นแบบอันเจ้าบ้านพื้นบ้านนี่นะครับติดทองติดคำก็ใจทาเอานะครับลักษณะก็แปลกนะครับน้ำหน้าสนใจนะครับนั่งบนแท่นแก้วนะครับอาจจะเคยได้เป็นพระประธานมาก่อนนะครับเนาะหลังพระประธานตกแต่งด้วยภาพเขียนเป็นต้นโพใหญ่นะครับมีนกมีแมงต่างๆนักครับดูมีชีวิตชีวาส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็นตอนพระนิพพานนะครับเนาะผนังทั้งบนนะเขากอยดีๆนะครับจะหันว่าเป็นอันภาพวาดประเพณีต่างๆเช่นงานบวชลูกแก้วนะเรื่องราวของพวกม่วนสนุกสนานครับคนแต่ละคนเนี่ยก็มีแอคชั่นหรือมีท่าทางที่บ่เหมือนกันนะครับเนาะเนี่ยม่วนดีนะครับแต่ละใบหน้าก็มีอารมณ์มีการแสดงออกบ่เหมือนกันมีเผียวขี้เล่าตีกันนะครับโดนตำรวจยับโดนสหมายับอย่างนี้นะครับซึ่งการแสดงออกของผู้คนหมู่นี้นะครับทำได้ดีนะครับมีความแตกต่างหลากหลายในใบหน้าและการแสดงออกเนาะอันนี้ก็เป็นอันกิมมิคหรือว่าเป็นลูกเล่นของช่างนะครับที่เปิ้นเขียนเปิ้นวาดไว้ข้อมูลของรูปภาพเหล่านี้อาจจะเป็นข้อมูลสำคัญที่จะอ้างอิงในประวัติศาสตร์ใดเนอะประเพณีวิถีชีวิตที่เปิ้นเขียนไว้อย่างนี้นะครับถ้าเอารักษาไว้แหมหน่อยลูกหลานอาจจะต้องเอาอันเนี้ยไปเป็นตัวอันอ้างอิงทางประวัติศาสตร์ว่าคนแต่งตัวจะอี้มีประเพณีจะอี้นะครับเปิ้นเฮกันจะอี้มีเครื่องใจอย่างอี้นะครับตามบ้านตามเตินนั่งกินข้าวกันอย่างอี้นะเป็นต้นนะครับเนาะก็น่าจะรักษาช่วยกันรักษาไว้นะครับเอามากอยตังลุ่มนะครับตังลุ่มจะเป็นภาพเขียนเรื่องราวพุทธประวัติในตอนต่างๆนะครับสำหรับด้านนี้เนาะก็มีเหล่ามารเหล่าอายังมาฟ้อนมาลำอาจจะดูโป้หน่อยแต่ว่ามันเป็นวิถีอย่างอั้นนะครับถ้าเราดูโป้มันก็โป้เราดูบ่โป้ก็เป็นของบ่โป้นะครับส่วนผนังตั้งใต้นี่ส่วนล่างเป็นเรื่องราวทศชาตินะครับแล้วก็วันนี้หันมีหูปั้นเทวดานั่งพนมมือเลี้ยงอยู่นะครับเพื่อนถ้าจะเอามาเก็บไว้ชั่วคราวนะครับทางวัดเพื่อนมีพิธีมีงานนะครับเป็นงานศพงานอย่างของตู้เจ้าครับเนาะเพื่อนก็เลยเอามาทำเป็นประลัมพิธีเนี่ยครับโอ้จัดงามครับสำหรับเทวดาที่เพื่อนนั่งไว้นี่นะเป็นหุ่นนี่นะเอาลูกไหนมาบ่ฮู้เนาะครับแต่ว่างามครับดูทางในพอสมควรเขาก็ออกมาตั้งนอกกันนะครับจะหารว่าหลังหน้าบ้านนี่ก็มีรูปวาดนะครับจัดงามมีตึงรามมาสูนมีอย่างตัวนะครับออกมาดูอันโบสถ์ทางด้านหน้านี่นะครับแล้วก็เขาก็จะเตียวไปดูทางข้างๆพวกเราครับว่าอันทางข้างเปื้อนเป็นอย่างใดนะครับก็จะเห็นว่าโอ้เปิ้นก็แปลงจัดงามเหมือนกันนะครับทางข้างเนี่ยตัวกรอบตัวลายอย่างนะครับก็ทำละเอียดอ่อนดีมาดูตรงซุ้มอัน
หน้าต่างนะครับเพื่อก็ทำเป็นซุ้มพันยานาฏคงปราสาทล้านนาเนี่ยแหละครับตกแต่งลวดลายปูนปั้นนะครับอ่อนช้อยอ่อนหวานนะครับส่วนมากก็จะเป็นลายดอกพุตานอย่างนี้นะครับส่วนบานหน้าต่างนี่เป็นไม้ทำลวดลายปิดทองบนปืนสีดำนะครับเป็นหูปหม้อปุรณคัตตะเนาะกู้กันทั้งสองบานเลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางเตียวขึ้นลงที่จะไปทางอันกุฏิ100 ปีได้นะครับเตียวมานี่จะหันว่าตั้งลุ่มนะครับช่วงตั้งลุ่มของอันโบโซนนี่เปิ้นก็จะมีช่องหน้าต่างประตูนะครับไปยื้อส่องดูเปิ้นก็ใจเก็บของเก็บอย่างเป็นประโยชน์ได้นะครับนอกอยู่ตรงไหนตั้งลุ่มพุ่นนะครับเก็บครัวแล้วก็ปิดล็อกไว้นะครับหรือว่าถ้าแบบปิดครัวก็เอาไว้เป็นที่พักเดี่ยอย่างได้อยู่นะครับเนาะใจประโยชน์ได้หลายอย่างเตียวจากอันตรงนั้นมานะครับมาทางหลังที่ตะกี้เขากายไปกำนะครับอันนี้มาแยงที่ก็จะหันว่ามีบันไดนะครับราวบันไดทำเป็นตัวเงาขึ้นไปประตูก็อยู่ตรงบนนู่นนะครับขึ้นไปยังประตูทางหลังนะครับซึ่งมีกรอบเป็นนั้นเหมือนทางหน้านะครับเนาะแล้วก็จะหันว่าผนังหลังวิหารนี่จั่วเปิ้นตกแต่งด้วยลวดลายมอบูและหน้าคัตตะสวยงามเลยนะครับโอ้บานจัดใหญ่นะครับแล้วก็ถ้ามาแยงตรงนี้เขามากอยอันประตูด้านนี้นะครับก็จะหันว่าประตูไม้นะครับประตูเปิ้นเป็นประตูไม้ทำลวดลายรดน้ำแนวบนพื้นดำนะครับเป็นลวดลายเทวดาแต่ว่าลักษณะจะเป็นเหมือนกับของล้านนานะครับการแต่งเนื้อแต่งตัวหน้าตาอย่างนี้นะครับยืนบนแท่นเหมือนกันเนาะส่วนประตูใหญ่ทั้งหน้านี่หน้าตาเพื่อนจะสมัยใหม่หน่อยนะครับก็จะเป็นสมัยใหม่หน่อยแต่นี่จะเป็นแบบล้านนาครับเตียวโบนไปตามมันข้างวิหารเพื่อนเนี่ยนะครับเนาะก็จะหันว่าผนังช่วงสุดท้ายของโบโซดนี่เปิ้นทำเป็นนั้นช่องกระจกให้แสงสว่างเข้าได้นะครับไปตรงบริเวณกลุ่มพระประธานบ่ต้องใจไฟเลยนะครับก็สว่างเปล่งลึงมาเนาะตัวกรอบหน้าต่างเปิ้นก็งามนะครับลวดลายมีเสมาธรรมจักรหินอ่อนตั้งบนฐานในจุดต่างๆด้วยนะครับเขาก็ย้อนปิกมาทางวันออกจะหันว่ามีถนนน้อยๆตัดผ่านหน้าวัดนะครับซึ่งด้านนี้ก็มีประตูด้านที่วันออกนะครับน่าจะเป็นประตูลักของเปิ้นตั้งแต่สมัยก่อนนะครับเปิ้นก่อประตูลักนี่ก็จะอยู่ซื่อกับวิหารกับโบสถ์นี่นะครับติดกับประตูด้านนี้ก็มีประตูมีทางซ้ายนะครับทางซ้ายมาทางซ้ายก็จะหันว่ามีหอเทวดารักษาวัดอยู่นะครับตะกี้เขาหันมีตั้งหลังปุ้นอันนึงนะครับน่าจะเป็นอันของใหม่ก็ครับเนาะส่วนทางเพนี่น่าจะเป็นของเก่าครับมีเครื่องตานของใจบริโภคอะไรอย่างนะครับอัฐบริขารตั้งไว้เต็มนะครับน่าจะเป็นอันหอเสื้อวัดนะครับหรือหอเทวดารักษาวัดของที่นี่เนาะอันใหม่ที่แปลงปุ้นยังอาจจะไม่ได้ย้ายไปเตื้อกระจะใดนี่ก็บ่ฮู้เหมือนกันนะครับแต่อันนี้สันนิษฐานว่าเป็นหอเสื้อวัดนะครับด้านนี้ก็จะหันว่ามีลานกว้างขวางนะครับเอารถบัสรถใหญ่มาจอดแถวนี้ก็ได้นะครับก็จะเอารถมาจอดเวลามีการมีงานก็ใจทำกิจกรรมได้นะครับลานวัดกว้างๆมันจึงมีประโยชน์นะครับเวลาต้องการจุ่มนุ่มผู้คนนักๆก็มาทำที่นี่ได้เนาะวัดก็เป็นตี้เปิ้งของเจ้าบ้านอย่างนี้แหละครับเตียวเข้ามานะครับโอ้ดูนเพลงงามเนาะวัดเปิ้นจะเห็นว่าทางซ้ายมือของเขาเนี่ยก็จะมีอาคารเพราะว่าเป็นศาลาบาทนะครับโอ้ศาลาบาทเปิ้นกว้างขวางเรียบร้อยปูพื้นไว้งดงามนะครับนี่ก็สามารถเอามาใช้ทำพิธีทางศาสนามีอย่างนะครับวัดใหญ่วัดหลวงอย่างนี้นี่แสดงว่าศรัทธาเจ้าบ้านถ้าจะหลายอยู่นะครับมาช่วยกันทำเนาะถึงได้ทำให้ศาลาบาทเปิ้นใหญ่เปิ้นงามอย่างนี้นะครับช่วงนี้ก็มีอุปกรณ์เครื่องใจต่างๆที่ใช้ในพิธีวางอยู่นะครับโอ้แต่ละอย่างสวยงามนะครับมีล้อพญานาคตัวนะครับมีเทวดาอย่างอยู่แถวนี้ตัวของได้โอกาสมาชมของสวยของงามนะครับเนาะวัดแห่งนี้ก็กว้างขวางครับมีสิ่งปลูกสร้างตึงเก่าตึงใหม่มีความสวยงามสำคัญนะครับแล้วก็ชื่อว่าวัดอรุณโชติการามนะครับฟังดูก็ไพเราะหูดูแต่ละอย่างก็งามตานะครับมีของเก่ากุฏิไม้100 ปีเป็นไม้ซักนะครับก็เป็นของดีกู้วัดกู้วากู้ชุมชนของที่นี่นะครับ
เหมือนกับแสงอาทิตย์ยามอรุณที่โชติช่วงทำให้โลกงดงามนะครับเช่นกันพระธรรมก็ย่อมทำให้ชีวิตเป็นอยู่ได้อย่างงดงามแล้วก็มีคุณค่านะครับเขามาดูวัดดูวาก็ได้พระธรรมกลับไปที่บ้านตัวนะครับก็จะทำให้ชีวิตเท่านั้นมีคุณค่าและก็มีความสุขตลอดไปนะครับจากลุงตีโอครับสวัสดีครับ